วัสดีครับวันนี้เราจะมาลองซ่อมลู่วิ่งนะฮะวิ่งอยู่แล้วก็ขึ้น E02 นะครับหรือว่า E2 นะอาการคือเริ่มต้นเนี่ยมันขึ้น E02 แล้วคราวนี้เบื้องต้นผมก็จะทดสอบรื้อดูนะครับรื้อดูลองปลดสายพานเพราะว่า E02 เนี่ยที่หาข้อมูลมามันหมายถึงว่าสภาวะโหลดหนักหรือว่ากินกระแสหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามอเตอร์ฝืดหรือว่าแผ่นฝืดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองปลดสายพานดูก็ยัง E02 อยู่นะฮะทีแรกว่าจะปลดมอเตอร์เอาหลอดไฟมาค่อมตรงเอาพุทชุดสวิตชิ่งแต่มานั่งคำนวณดูแล้วไม่น่าใช่ผมว่าเพราะว่าเสียบปลั๊กปุ๊บมันขึ้น E02 เลยก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะบอร์ดเสียเลยมากกว่าลองปลดดูว่ามอเตอร์ก็ไม่ฝืดนะฮะคราวนี้ตอนระหว่างลองไปลองมานะฮะตอนที่มันขึ้น E02 พอเราปิดเปิดบ่อยๆเข้ามันเกิดช็อตฟิวขาดก็เลยไม่ต้องลองแล้วไม่ต้องหาหลอดไฟคอมแล้วผมเลยสันนิษฐานเลยว่าบอร์ดเสียน่าจะบอร์ดเสียแน่นอนน่าจะเกิดจากภาคสวิตชิ่งนะครับที่ทำไฟตอนนี้ก็เลยเปิดไม่ติดเดี๋ยวเราจะลองมารื้อโอ๊ยแหมมันน่าซัดสักทีดีไหมเนี่ยฝนจริงๆไม่เป็นไร อันนี้แมวนะฮะเจ้าไข่ต้มนะฮะดูมันนะฮะอันนี้กระสอบนวมนะฮะไว้ออกกำลังกายเจ้านี่เล่นสเละหมดแล้วออกกล้องหน่อยเจ้าไข่ต้มโอเคมาเข้าเรื่องนี้ต่อก็สันนิษฐานว่าน่าจะบอร์ดเสียหายนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมารื้อบอร์ดแล้วก็ลองไปซ่อมดูกันนะฮะชุดนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองรื้อไปซ่อมดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันและนี่ก็คือบอร์ดที่เราได้รื้อออกมานะครับนะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปซ่อมดูนะครับว่าซ่อมได้ไหมนะฮะก็จากการสันนิษฐานก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับน่าจะเป็นภาคสวิตชิ่งนะครับน่าจะมีปัญหาที่ทำให้ช็อตจนทำให้ฟิวขาดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองซ่อมกันดูครับครับแล้วก็ผมมารื้อบอร์ดนะฮะจากวงจรที่ผมรื้อถอดหมดออกมาจากเครื่องลู่วิ่งตัวนั้นนะฮะแล้วผมก็ได้มาถอดซิงค์ออกนะฮะถอดอุปกรณ์ออกแล้วจะมาลองรื้อวัดดูนะครับว่าอะไรมันเสียนะฮะจากที่สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวสวิตชิ่งนะครับที่ทำไฟ100 กว่านี้ออกมานะฮะน่าจะเสียเมื่อกี้ผมลองวัดในวงจรคร่าวๆดูว่าตั้งตัววัดเลนส์ความต้านทานต่ำๆวัดดูก็วัดขึ้นมีโอกาสน่าจะเสียแล้วผมได้ทำการดูดออกมาแล้วเนี่ยดูดออกมาแล้วผมลองตั้งไปที่ Rคูณ 10นะลองวัดดูเลยซึ่งปกติพวกสวิตชิ่งพวกเนี้ยเวลาวัดขามันเนี่ยถ้าเราตั้งความต่ำๆมันจะวัดไม่ขึ้นหรอกเห็นไหมแต่นี่ขึ้นปังเลยนะช็อตแล้วนะครับโอกาสแนวโน้มว่าช็อตเนี่ยประมาณ 90% 95% จะให้เต็ม100ก็กระไรอยู่คือก่อนหน้านี้ผมวัดแล้วผมยังไม่ได้ซื้อตัวใหม่มาลองตัวใหม่มาวัดเทียบดูนะฮะก็สันนิษฐานว่าประมาณสัก 90-95% เนี่ยช็อตแน่ๆแล้วแต่ผมได้ทำการสั่งมาแล้วเนี่ยสั่งตัวใหม่มาแล้วแล้วผมลองเนี่ยแทงขาออกมาลองวัดดูเนี่ยพวกเลนส์ต่ำๆตั้งค่าเลนส์ต่ำๆยังไม่มีทางวัดขึ้นเลยเห็นไหมดูเข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นเลยเห็นไหมฮะเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะฮะลองพลิกขั้วก็ไม่ขึ้นเห็นไหมฮะถ้าเราตั้งเลนส์สูงเนี่ยต้อง Rคูณ 10หรือ Rคูณ 10K อย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่คุณพูดผิดเลนส์คูณ 10K นะฮะมันจะมีรุ่นแต่มิเตอร์ผมรุ่นนี้มันมีถึงคูณ 100K เลยนะฮะผมลองตั้ง 100K ดูอาจจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะฮะถ้าเป็นพวกสวิตชิ่งพวกนี้นะฮะนี่ผมลองตั้งดูมองเห็นหรือเปล่าลองวัดดูนี่ขนาด 100K ไม่ขึ้นเห็นไหมครับพลิกขาไม่ขึ้นขานี้ขึ้นเห็นไหมฮะมันจะมีขึ้นมันจะมีขาชุดหนึ่งที่ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งแต่บางเบอร์มันก็จะทั้งสองแถบเนี่ยมันจะมีวัดสลับกันมันจะมีขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งคล้ายๆลักษณะการทำงานเหมือนไดโอดนะครับในวงจรนี้มันก็จะมีไดโอดอยู่รูปแบบของไดโอดอยู่แต่มันต่อกันเป็นวงจรทำออกมาเป็นสวิตชิ่งนะฮะส่วนตัวเนี้ยตัวที่เสียเนี่ยเราแค่ตั้งต่ำๆก็พอแค่คูณ 10ก็พอยังไม่ต้องถึงคูณ 1K เอาแค่คูณ 10เนี่ยเราวัดไปทีเดียวเห็นไหมฮะขึ้นเข็มดีดปังเลยเห็นไหมฮะช็อตผมจะลองทำการเปลี่ยนแล้วเราไปลองใส่ในลู่วิ่งดูว่ามันเป็นยังไงผมแกะมาก่อนเสียงอาจจะแหบๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะหายไข้นะฮะแล้วก็ใส่ลงไปนี่ก่อนใส่แล้วก็ขูดขาซะหน่อยเราต้องดูด้วยนะครับว่าตอนที่มันช็อตเนี่ยมันเกิดรอยไหม้ไหมตามจุดต่างๆของบอร์ดเนี่ยว่ามันมีการช็อตรุนแรงแล้วมันมีรอยไหม้อุปกรณ์แตกหักไหมแต่ในกรณีนี้ไม่มีนะฮะแล้วผมลองตั้งเวลาเราวัดในวงจรพยายามตั้งคูณต่ำๆไว้นะฮะอย่างเงี้ยผมตั้งคูณ 10ไว้นะฮะเพราะว่ามิเตอร์ฐานผมมันอ่อนถ้าตั้งคูณ 1เลยอาจจะวัดไม่ได้ผมตั้งคูณ 10ไว้แล้วผมก็ลองวัดอุปกรณ์รอบๆเจ้าตัวสวิตชิ่งตัวเนี้ยว่ามันช็อตไหมซึ่งผมลองแล้วเนี่ยพวกซินเนอร์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ช็อตนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ไม่มีตัวไหนช็อตถ้ามันช็อตเนี่ยเราตั้งต่ำๆเนี่ยพอเราจี้โดนปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเลยมันจะขึ้นสุดทั้ง2 ครั้งเห็นไหมฮะแต่อันนี้มันขึ้นนิดนึงนะฮะซึ่งมันอยู่ในวงจรมันอาจจะมีขึ้นนิดนึงนะฮะพวกซีที่คอมอยู่ก็ไม่ได้ช็อตนะฮะอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงก็ไม่ช็อตนี่คือการวัดคร่าวๆนะฮะวัดคร่าวๆแล้วก็ดูด้วยสายตาอันนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์นะประสบการณ์ใครก็ประสบการณ์นะแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นแค่ตัวนี้นะฮะช็อตแค่ตัวมันนะครับแล้วก็มันทำให้ตัวฟิวขาดก่อนนะฮะพอฟิวมันขาดแล้วมันก็เลยเซฟวงจรไม่เสียหายอะไรมากเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูแค่ตัวเดียวแล้วก็ลองไปใส่ใช้งานดูว่าใช้งานได้ไหมราคาบอร์ดที่ผมไปเช็คดูก็ในแอปช้อปปี้ต่างๆในแอปช้อปปิ้งต่างๆก็ราคาบอร์ดก็อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 นะฮะความชัวร์นี่บอกไม่ได้แล้วแต่ดวงถ้ามาไม่ตรงจะดูให้ตรงนะถ้าไม่ตรงก็อาจจะต้องดัดแปลงแต่ส่วนใหญ่แล้วพยายามซื้อให้ตรงนะถ้าไม่ตรงจะเจอปัญหาเดี๋ยวผมจะบัดกีอย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้รับทำนะผมไม่ได้เป็นช่างผมแค่พอมีความรู้นะครับแล้วก็ลองทำเฉยๆลองซ่อมดูเองซ่อมได้ก็ดีซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ประกอบเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วฟิลเปลี่ยนแล้วฮะลองจิ้มดูหลายๆจุดแล้วก็ไม่มีตัวไหนช็อตเพิ่มนะลองดูนะฮะอาจจะใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้แต่ไม่ก็ใช้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสเลยเราก็ทดสอบเป็นประสบการณ์ฮะราคาประมาณ120 บาทนะฮะรวมส่งตัวนี้นะฮะบางทีมันมีหลายเกรดแหละมันมีถูกกว่านี้ก็มี60 บาท70 บาทก็มีแต่ตัวนี้มันเบอร์ตรงเลยนะฮะลงท้ายเลขลงท้ายเดียวกันหมดเลยแบบตัวเดิมเลยนะฮะเบอร์มันเหมือนตัวนี้เป๊ะเลยผมก็เลยเอาตัวนี้ส่วนเบอร์ที่มันใช้ได้เหมือนกันเพราะบางครั้งเลขตัวสวิตชิ่งเนี่ยมันแค่เลขนำหน้าเหมือนกันเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วนะฮะแต่นี่ผมเลือกเอาแบบเบอร์ตรงทุกอย่างตรงกันหมดเลยนะก็เลย120 บาทเดี๋ยวลองไปใส่ดูเราจะกลับมาทำงานได้ไหมลู่วิ่งในราคา120 บาทโดยไม่ต้องไปเสีย 4,000 นะครับผมไปเช็คมาเนี่ยบางเจ้า 3,500 3,700 มีเจ้าถูกสุด 2,000 ประมาณ 2,000 แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปใส่ดูเดี๋ยวไปลองใส่ดูกันครับครับหลังจากที่เราซ่อมบอร์ดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาลองใส่ไปในตัวฐานลู่วิ่งนะครับแล้วเรามาลองดูว่าที่เราซ่อมนั้นมันจะใช้งานได้ไหมนะเดี๋ยวมาลองประกอบเลยแล้วกันนะฮะอาจจะต้องจัดวางกันให้ดีก่อนนะตอนลื้อออกมามันก็สายมันมาค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้นะฮะไล่ดูกันอันนี้เป็นมอเตอร์แดงเป็นมอเตอร์บวกนะดำเป็นมอเตอร์ลบนะมาใส่เลยทางนี้อันนี้เป็นมอเตอร์ยกขึ้นยกลงนะฮะชุดนี้นะครับดำก็จะเป็นมอเตอร์ดาวนะเป็นดาวเป็นลงใส่ปอกหุ้มให้ดีกันดำแดงเป็นตัวนี้เป็นมอเตอร์ขึ้นนะฮะอัพมอเตอร์แบบยกขึ้นนะฮะยกขึ้นยกลงขาวเป็นสายคอมโอเคส่วนคู่นี้จะเป็นAC ไฟ AC ไฟ AC อยู่ตรงนี้ฟิวใส่เรียบร้อยแล้วน้ำเงินน้ำตาลนะฮะโอเคแล้วก็เราจะใส่สายมอเตอร์ไปเลยนะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบนะดำอยู่ด้านใน M ลบนะมันจะขึ้นว่า M มันจะเขียนว่า M ลบ M บวกถ้าเราใส่ผิดมอเตอร์มันจะหมุนกลับด้านกันนะฮะ
ใส่ผิดไม่ได้นะครับตรงนี้ m ลบ m บวกโอเคแล้วก็สายซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตก็เป็นชุดคอนโทรลนะฮะชุดคอนโทรลตรงนี้ผมใส่กันใส่ให้แน่นใส่ให้สุดนะครับของเดิมเขาจะบีบกาวร้อนล็อกซ็อกเก็ตมาด้วยนะฮะพวกกาวล็อกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่แล้วคิดมันแน่นก็ไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าเรามีกาวร้อนเราจะอยากให้มันแน่นเราก็ใส่ก็ได้ครับบีบกาวร้อนเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะบีบกาวร้อนไหมลองให้มันติดก่อนโอเคก็ไขน็อตล็อกให้ดีครับโอเคแน่นแล้วนะฮะใส่น้ำมันใส่ทีหลังก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวมาลองกันนะครับหลังจากที่เราใส่บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะต่อหมดแล้วคราวนี้เราจะมาลองดูปลั๊กเสียบแล้วมาผมจะลองเปิดสวิตช์ดูว่ามันเป็นยังไงไฟเข้าบอร์ดแล้วนะฮะไฟเข้าบอร์ดแล้วโอเคไม่ติด E2 แล้วนะครับเห็นไหมฮะไม่ติด E2 แล้วปกติก่อนหน้านี้ที่เสียมาเนี่ยคืออย่างที่เคยพูดไว้เมื่อต้นคลิปว่าพอเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะขึ้น E2 เลยตอนนี้ไม่ติดแล้วนะฮะแต่ตัวมอเตอร์ผมยังถอดสายพานอยู่นะฮะผมจะทดสอบแบบไม่ให้แผ่นมันวิ่งจะลองดูมอเตอร์มันหมุนไหมเดี๋ยวผมจะลองกดสตาร์ทดูอันนี้เซฟตี้ทำงานไหมทำงานนะครับ
เซฟตี้ทำงานอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ททำงานแล้วนะครับนะมอเตอร์หมุนแล้วนะครับโอเคใช้ได้นะครับฉะนั้นโอเคข้อสันนิษฐานและข้อทดสอบลองซ่อมลองซื้ออะไรเปลี่ยนดูใช้งานได้นะครับรู้วิ่งกลับมาทำงานได้นะฮะไม่น่าจะมีปัญหาเลยแล้วถ้ามันรันได้ขนาดนี้นะฮะที่เหลือเราก็ต่อสายน้ำมันก็คือรุ่นนี้มันจะมีปั๊มฉีดน้ำมันมันจะปั๊มน้ำมันแล้วไปฉีดไปตามข้อต่างๆนะที่ลดการเสียดทานโอเคก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะเบ็ดเสร็จเสียค่าอะไรไป120 บาทนะครับลองซ่อมดูโอเคใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปรับสปีดนะฮะมอเตอร์หมุนเร็วขึ้นนะครับมอเตอร์หมุนอยู่นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บรายละเอียดนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันตามจุดต่างๆแล้วก็ทดสอบว่าไม่ให้มันมีแรงเสียดทานน้อยที่สุดนะครับนะเครื่องจะได้ทำงานได้ดีนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็จะประกอบเก็บทำความสะอาดนะฮะเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ